นาวิกโยธินสหรัฐและเซเลอร์ทหารเรือกองพลนาวิกโยธินที่2ดำเนินการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในระหว่างอีเวนต์ด็อกเคนบนแคมป์โลเจนนอร์ทแคโรไลนา19 พฤษภาคม 2023 U.S. Navy Hospital Corpsman Third Class เอไลจาโนเอลทหารเสนารักษ์กองพันที่1กรมนาวิกโยธินที่2ทำการลำเลียงกำลังพลสูญเสียจำลองกิจกรรมนี้เชิดชูเกียรติทหารเสนารักษ์ที่สูญเสียในการรบและเป็นการทดสอบนาวิกโยธินและทหารเรือโดยการประเมินความรู้เชิงปฏิบัติเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลแผลบาดเจ็บในสภาพแวดล้อมจำลองการสู้รบการแข่งขันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการดำเนินการดูแลผู้บาดเจ็บจากพื้นที่การรบทางยุทธวิธีในสภาพแวดล้อมที่มีข้อจำกัดโดยการใช้ระบบการอพยพส่งกลับรูปแบบต่างๆเพื่อย้ายจากจุดที่ได้รับบาดเจ็บไปยังขั้นการดูแลที่สูงขึ้นกองทัพเรือสหรัฐและนาวิกโยธินสหรัฐไม่มีแพทย์พวกเขามีทหารเรือเสนารักษ์ Navy Corpsmen ได้รับชื่อมาจาก U.S. Navy Hospital Corps ของกองทัพเรือสหรัฐก่อตั้งขึ้นในปี 1898 โดยมอบความสามารถให้กองทัพเรือสหรัฐในการฝึกอบรมทางการแพทย์อย่างเป็นทางการแก่เหล่ากะลาสีเรือเหล่าเสนารักษ์ช่วยเหลือแพทย์บนเรือรบและเรือดำน้ำและบางส่วนก็ถูกบรรจุอยู่กับหน่วยนาวิกโยธินเมื่ออยู่ในการต่อสู้เหล่าเสนารักษ์จะถูกฝึกให้วิ่งเข้าหาปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บซึ่งมักจะเสี่ยงชีวิตของตนเพื่อทำเช่นนั้นหลังจากผ่านการฝึกกองทัพเรือสหรัฐพวกเขาจะย้ายไปโรงเรียน Hospital Corps ซึ่งพวกเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเช่นการปฐมพยาบาลการวิภาคศาสตร์และสุขอนามัยพวกเขายังได้เรียนรู้วิธีการใช้งานอุปกรณ์ทางการแพทย์เช่นเครื่องมือเอ็กซเรย์เหล่าทหารจะถูกมอบหมายให้กับโรงพยาบาลเรือหรือศูนย์การบินของกองทัพเรือสหรัฐเพื่อนำทักษะเหล่านี้ไปใช้กำลังพลบางส่วนจะถูกส่งไปยังนาวิกโยธินเริ่มตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เหล่าทหารที่ทำหน้าที่ในทัพเรือนาวิกโยธินจะต้องเข้าค่ายฝึกปฏิบัติกับนาวิกโยธินสหรัฐสิ่งนี้ทำให้พวกเขามีทักษะที่จำเป็นในการทำหน้าที่เป็นแพทย์สนามในสนามรบพวกเขายังได้รับการฝึกฝนทักษะการต่อสู้เพื่อปกป้องตนเองและสหายจากข้าศึกที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงในสนามรบเหล่าเสนารักษ์ของกำลังรบทัพเรือนาวิกโยธิน Fleet Marine Force ช่วยปฐมพยาบาลฉุกเฉินแก่นาวิกโยธินที่ได้รับบาดเจ็บโดยการฆ่าเชื้ออย่างรวดเร็วและพันผ้าพันแผลรักษาแผลไหม้และปฐมพยาบาลกระดูกหักและข้อเคลื่อนการเข้าเฝือกชั่วคราวเหล่าทหารเสนารักษ์ช่วยให้มั่นใจว่าเพื่อนของพวกเขาจะรอดชีวิตจากการเดินทางออกจากสนามรบไปยังเรือพยาบาลพวกเขามักจะนำผู้บาดเจ็บส่งกลับไปยังสถานีช่วยเหลือซึ่งแพทย์ของกองทัพเรือสามารถให้การดูแลอย่างละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นจากนั้นนาวิกโยธินที่ได้รับบาดเจ็บจะถูกส่งไปยังเรือพยาบาลและสุดท้ายนำส่งโรงพยาบาลของกองทัพเรือสหรัฐเพื่อรับการรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพ U.S. Marine Corps Video by Lance Corporal Avery Roten Photo by Lance Corporal Joshua Kumakol เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์Marine. Hey, Marine. Yeah, we got a couch for you guys. Jonas, whenever you're ready, I'll take your side so I can be on my right. Alright, Just for 1 second? Yep. Yeah, that's what we're doing now. Wait, who's free? After. Okay, cool. I might need you to inspect. Shit, move, bro. Fix it.
Right, my mommy this time. Laron. Laron. Edinger. Edinger. Look at what the near fight for us might be when you're going to have to carry someone for an extended period of time. Will it be 3.5 miles? I don't know. Maybe not.